วันนี้ผมอยู่กับสุภาพสตรี2คนฮะที่มีความเหมือนกันหลายอย่างเธอฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนกันใส่รองเท้าไซส์เดียวกันไปต่างจังหวัดก็นอนห้องเดียวกันและใช้ตัวผืนเดียวกันใช่ไหมนะลูกหมีสัญญาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผมพูดถูกไหม กำลังอึ้งอยู่เลยว่าอุ้ย เฮ้ยละเอียดมากค่ะ ละเอียดมาก หรืออาจจะเด็กด้วยมั้งเราเป็นเด็กแบบผจญภัยประมาณหนึ่งยิ่งโตจะมีความกลัวเพิ่มขึ้นนะ จริง หมีเพิ่งเจอเหมือนกันเมื่อก่อนหมีไม่เคยกลัวตายเลยหมีรู้สึกว่าพรุ่งนี้ตายได้เลยไม่เป็นไรปกติ ชีวิตเรามันคือปกติมาก แต่พอยิ่งโตยิ่งความรับผิดชอบเยอะยิ่งมีครอบครัวหลายๆอย่างรู้สึกว่าเฮ้ยตายพรุ่งนี้ไม่ได้ว่ะยังแบบยังทำอะไรให้ที่บ้านไม่ได้อย่างที่อยากทำเลยอะไรเงี้ยมันมีความกลัวการตายมากขึ้นขับรถเมื่อก่อนขับเร็วมากเดี๋ยวนี้ขับเป็นป้าอะไรอะเดี๋ยวนี้แบบเดี๋ยวค่อยๆขับดีกว่าอะไรเงี้ย นี่คือรูปก่อนที่ทั้งสองคนจะได้รู้จักกัน ใช่ หลังจากนั้นโชคชะตาไหมฮะหรือพรหมลิขิตฮะ พรหมลิขิต พรหมลิขิตค่ะ หรือเราคิดเองไม่รู้หรือเราเขียนเองอย่างเงี้ยไม่รู้เลยพรหมลิขิตค่ะ พรหมลิขิตให้มาเจอแต่ว่าเราเขียนให้เรามาเล่นด้วยกันเองเลย นี่ มีส่งรูปตัวเองกับสัญญาแต่อันนี้เป็นวันเกิดน้องเป็นแบบอันเนี้ยไม่จำไม่ได้ว่าเป็นคลาสแรกๆหรือเปล่าแต่ว่าให้พูดมวลรวมของตรงนั้นละกัน มันเป็นสิ่งที่มีต้องบอกก่อนว่ามีไม่เคยเรียนการแสดงเราสัญญาก็เคยเรียนเราซึ่งรู้มาแหละว่าเขาเคยเรียนแล้วรู้ว่าต้องไปเรียนกับเขาแล้วก็รู้สึกว่าคลาสนั้นนะคะแรกของมีมาสายด้วยเนาะใช่ปะ มาสาย แล้วก็มีเป็นเด็กใหม่ก็คือแบบติดลบเลยอะสกิลการเข้าสังคมอะแต่ประเด็นคือเหมือนให้คำตอบกับตัวเองตอนแรกว่าแบบถ้าจะเลือกเส้นทางนี้แล้วอะจะมานั่งเป็น introvert อยู่บ้านแล้วก็ไปอยู่ในคลาสไม่ได้นะอะไรเงี้ยก็เลยเปิดคลาสแรกด้วยการคือเหมือนครูให้โจทย์ว่าแนะนำตัวเองภายใน15 นาที ใช่ เล่าชีวิตอะไรเงี้ย ให้ทุกคนรู้จักเรา ใช่แล้วตอนนั้นเหมือนทุกคนน่าจะแนะนำไปแล้วเนาะ แนะนำไปแล้ว แล้วทุกคนก็จะพูดสั้นๆอะไรเงี้ยไม่รู้จะพูดอะไร แล้วพอถึงตาเราก็อ้าวให้พูดใช่ไหมพูดหมดเลยคือโตมายังไงเรียนจบที่ไหนน้องชื่ออะไรเลี้ยงน้องยังไงแล้วก็คือแบบเล่าจนทุกคนอะรู้ชีวประวัติเราอะใน ชีวประวัติ ใช่ ใน จริงๆ 15 นาที ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เมียได้เริ่มต้นทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ได้รู้จักกับสัญญาด้วยจริงจังเป็นครั้งแรก ลูกหมีเขียนแคปชั่นว่า เขียนแคปชั่นว่าได้เริ่มต้นทำความรู้จักเพื่อนใหม่ค่ะหมีตื่นเต้นนะแต่ว่าคือเวลาเห็นหน้าเขาอะหน้าเขาอย่างเงี้ย คือกำลังตั้งใจฟังอยู่ เขาเป็นคนหน้ามุ้ยนิดนึงแต่ไม่มีอะไรนะแต่เขาคนหน้าแล้วเราเป็นคนหน้าแบบ ใช่เขา เนี้ย เลิศมาก แล้วก็กลัวเขานิดๆนะแล้วก็ดูเชิงไว้ก่อนแต่ว่าก็พูดไปหมดแล้วแหละไม่รู้ใครจะว่าไงอะช่างแบบคือตอนนั้นมันมีความคิดด้วยแหละว่าเราไม่ค่อยแคร์คนที่แบบเราไม่ค่อยห่วงว่าคนอื่นจะรู้สึกกับเรายังไง จริงเหรอ เป็นหมีเป็นตอนนั้นหมีเป็นแบบนั้นตอนนั้นนะหมีแค่แบบว่าถ้าหมีเป็นตัวเองอะเราเขาชอบหมีอะเขาก็คงชอบหมีแหละอะไรเงี้ยก็เลยไม่ต้องมาห่วงว่าแบบถ้าพูดอะไรเรื่องนี้ไปแล้วมันจะแบบเหวอป่าวะหรือมันจะตลกป่าวะไม่มีแบบนั้นอยู่ในหัวเลยนะตอนนั้น รวมมิตรเลยวันนี้มันจริงๆในรูปนี้เป็นวันเกิดลูกหมีแหละ แคปชั่นเขียนว่า เขียนว่าแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต ครับ ค่ะก็มีคุณพ่อตรงกลางพี่สาว2 คน คุณแม่ แล้วก็อาม่าคือคุณแม่ของคุณพ่อ แล้วก็น้องชายคนเล็กที่ห่างกับมี15 ปีค่ะคือทั้งหมดคือก้อนความรักละกันแบบนึกภาพไม่ออกเลยว่าวันไหนไม่มีเขาจะอยู่ไงอะหมายถึงว่ารู้แหละว่าชีวิตมันเกิดแก่เจ็บตายอะแต่ว่าบางทีอะทุกวันเนี่ยแค่นอนคิดเล่นๆอยู่บ้านแล้วแบบเผลอมีวันไหนที่เราเซนซิทีฟอะแล้วนึกว่ามีคนนึงจากไปอะคือมีทำงานไม่ได้แน่เลยอีกวันเลยอะมีแค่รู้สึกว่ามีเป็นแบบนั้นแล้วตั้งแต่มีเกิดมามียังไม่มีคนในบ้านที่จากมีไปตอนที่มีเกิดบางทีคุณปู่ก็เสียไปตอนที่เราเด็กมาจำความไม่ได้เลยค่ะ มันก็เลยบอกว่าตรงเนี้ยเขาอยู่ในวันที่เราอะมีความคิดแล้วก็ความรู้สึกมากพอแหละแล้วหลายๆอย่างเราทำเพราะเขา มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งคนใดคนหนึ่งหายไปเราจะรู้สึกแบบไหนวะอะไรเงี้ยเราจะไปยังไงเพราะว่ามีเคยมีคำตอบอันนึงให้มีคือตอนเด็กๆอะมีรู้สึกว่ามีชอบทำงาน แต่ว่ายิ่งโตขึ้นอะมีได้คำตอบว่าจริงๆอะมีชอบทำงานจริงหรือเปล่ามีถามตัวเองคำตอบคือเราอะไม่ได้ชอบทำงานเว้ยแต่เราอะชอบทำงานเราได้เงินแล้วเอาเงินมาซัพพอร์ตคนที่เรารักอันนี้คือสิ่งที่เราได้มาก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมีทุกอย่างพร้อมแล้วอะมีอยากทำงานหรือเปล่ามีอาจจะไม่อยากทำก็ได้เราอาจจะอยากนอนอยู่บ้านเล่นกับหมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้คำตอบว่าเราทำเพราะเรารักครอบครัวเรานั่นแหละก็เลยแบบจริงๆเขาเป็นคำตอบให้มีหลายๆอย่างมากเลยในการแบบทำงานทุกวันเนี่ยค่ะเอาล่ะ
เราไปอีกครอบครัวดีไหม ได้เลยอยากฟังเหมือนกัน ครอบครัวของสุภาพสตรีที่ร้องไห้แป้งอับแก้ม เขาน่ารักมากครอบครัวเนี่ยมีพูดเลยนะ สำ อย่า รูปถ่ายครอบครัวของสัญญาที่รักมากที่สุดครับเขียนแคปชั่นว่าอะไรก่อน เขียนว่าไม่ครบแต่ว่า น่าจะรวมกันได้เยอะที่สุดแล้ว ไม่ครบแต่ว่าน่าจะรวมกันได้เยอะที่สุดแล้ว เป็นรูปในวัน เรียนจบค่ะ ในวันที่เรียนจบมีความหมายกับเราอย่างไงครับทำไมเลือกรูปนี้มาให้ Dear Myself คือจริงๆเราครอบครัวหนูมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น แต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้ว่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยากมากที่จะแบบรวมมากันครบ แต่ว่าวันนั้นน่ะคือตาหนูเป็นคนที่ดึงออกมาจากบ้านยากมากแล้วแบบใช่คือเขาเป็นคนแบบว่าติดบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นนะเป็นวันเดียวที่เขายอมออกมาเพราะว่าหนูเรียนจบใช่ค่ะแล้วก็เป็นรูปสุดท้ายที่ได้ถ่ายกับตาเลย อืมเข้าใจเลยอ่ะโชคดีจังครับคุณตาออกมา ใช่ แล้วพี่ว่าคุณตาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน พี่คิดถึงเรื่องของพี่เหมือนกันตอนที่พี่รับปริญญาเหมือนกันเลยครับอาม่าพี่ก็เห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้แบบมีอาม่านะ มีเชื้อสายจีนนะก็นั่งรถเข็นนะเหมือนกันนั่งรถเข็น คุณหนูตายังแบบเดินได้แต่ว่าตอนนั้นก็คือเขาก็รู้แล้วค่ะว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยค่ะ อืม แต่จริงๆก็มียายเหมือนกันคุณยายก็เสียไปตอนถ้าอยู่ม.2 ม.3 ค่ะ แต่ตอนนั้นก็เศร้าอยู่เหมือนกันแต่พอโตขึ้นแล้วแบบ มันลืมยากกว่า มันแบบมันคือตอนนั้นของยายคือมันเป็นฟีลแบบว่าจ้าไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็เจ็บปวดเหมือนกัน แต่ว่าของตาเนี่ยคือแบบเป็นครั้งแรกที่จ้าเห็นคนที่จ้ารักแบบไปแบบต่อหน้าต่อตาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบค่อนข้างแบบใช่มันค่อนข้างแบบฝังใจนิดนึงแต่ก็โอเคขึ้นแล้ว สิ่งที่เรารู้สึกว่าครอบครัวสอนครอบครัวนี้สอนเรามากที่สุดคือเรื่องอะไรสัญญา คือแม่ยายตาทุกคนอะไม่เคยบังคับจ้าเลยค่ะคือให้อิสระในการเป็นตัวเองมากมากเลย แล้วก็ไม่เคยถามด้วยซ้ำว่าหนูอยากเรียนอะไรเขาแบบแค่แบบโอเคบอกแค่ว่าวันนี้ไปสมัครเรียนนะเรียนใหม่อะไรเงี้ยมหาลัยอะค่ะคือเขาไม่ถามด้วยซ้ำว่าหนูอยากเรียนคณะอะไรคือแล้วแต่จ้าเลยคือหนูรู้สึกว่าทุกคนให้อิสระในการเป็นตัวเองตัวหนูมากๆเลยแล้วก็แบบซัพพอร์ตทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะคือแม่รู้ว่าการเรียนมหาลัยมันหนักแต่เขาก็ถามซ้อนอยู่ตลอดว่าแบบเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือซัพพอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างที่ซ้อนอยากทำรวมถึงแบบปีหนึ่งซ้อนอยากเป็นลีดใช้เงินเยอะมากๆเลยค่ะแม่ก็แบบให้แบบอยู่หอต้องเลิกซ้อมดึกแล้วแบบเขาก็ไม่ได้อยากให้เรากลับบ้านคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็เช่าคอนโดให้อยู่คือแบบซัพพอร์ตซ้อนทุกอย่างจนแบบว่าคือซ้อนเลยตั้งกับตัวเองไว้เลยว่าถ้าวันหนึ่งสามารถทำงานแบบซัพพอร์ตตัวเองได้แล้วก็ซัพพอร์ตครอบครัวได้แล้วคือซ้อนอาจจะแบบทำทุกอย่างให้แม่แล้วก็ครอบครัวเลยค่ะซึ่งเป็นมินนิ่งเดียวกันแต่สิ่งที่ลูกหมีกำลังบุกป่าฝ่าดงมาวันนี้อยู่แคปชั่นคือแคปชั่นเห็นว่าไปหาเป็นแฟนที่ต่างประเทศครั้งแรกค่ะ ร้องไห้ด้วยร้องไห้ด้วยวันนั้นใช่เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนั้นวันที่หนูรู้ว่ามีงานอะคือหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบัตรทั้งหมดมีกี่ใบค่ะหนูรู้แค่ว่าเราจะไปหาแฟนคลับเราที่นั่นแล้วก็เตรียมเพลงไปร้อง3เพลงว่าไปอะไรเงี้ยค่ะแบบพอขึ้นไปครั้งแรกคือแบบสมมติแบบหันไปมองหน้าหมีเลยว่าแบบเฮ้ยเยอะมากอะแบบคือหนูไม่รู้ว่าเยอะของแต่ละคนมันเท่าไหร่แต่ว่าของหนูคือมันแบบเฮ้ยมันเยอะมากเลยอะมันเยอะมากๆจนแบบหนูขาสั่นเลยอะแบบมีคนแบบรักเราเยอะมากอะไรเงี้ยคุยกันยังไงอ่ะคือเรารู้สึกว่าก่อนขึ้นเวทีอ่ะแดร์ล็อกก็เป็นแบบหนึ่งแต่พอลงเวที2คนนี้คุยกันยังไงในเหตุการณ์เหล่านั้นบ้างดิคือแบบโอเคในเราอยู่ในเมืองไทยเราคงเห็นกระแสจากใน X จากบลาที่มันเข้ามาแล้วล่ะแต่นั่นมันคือข้อความแต่สิ่งที่เห็นตรงหน้ามันคือแบบก้อนความรักที่มีชีวิตอ่ะเราคุยกันยังไงเราชอบแบบคอนเนคกันใช่เราไม่มองกันหนูไม่ค่อยพูดกันเยอะแต่ว่ารู้แค่ว่าสมมติหนูตื่นเต้นหนูหันไปมองหน้าหมีหรือว่าเรากำลังจะทำอะไรสักอย่างด้วยกันเราจะแบบสายตามันคือแบบไปเอาวะอะไรเงี้ยแบบครั้งนึงอะไปเหอะอะไรเงี้ยมีจะมองหน้ากับซอนก่อนขึ้นเวทีถ้าตื่นเต้นเสร็จเราก็จะแบบไม่มีอะไรเลยหนูจำได้ว่าครั้งแรกเราลงเวทีกันมาแล้วก็แบบเฮ้ยเก่งมากแล้วก็แบบกอดกันอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเพิ่งเจอว่าที่ผ่านมาเนาะเราชอบทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะตื่นเต้นเราจะขาสั่นมากแล้วเราเพิ่งเจอครั้งแรกว่าแบบสิ่งที่มันทำให้ความประหม่าแล้วก็ความตื่นเต้นของเราหายไปคือเราหันมามองหน้ากันแล้วแบบเราจะรู้สึกว่าเราไม่กลัวอะไรอีกเลยเหมือนทั้งโลกมันแบบเงียบอะ
แล้วมันก็มีแค่หมีกับสัญญาคือรูปที่คือหมีต้องบอกก่อนหมีเป็นคนชอบถ่ายเขาตอนที่มันเรียวอ่ะ ครับ ที่บางทีมันแบบคนอื่นอาจจะไม่ถ่ายแต่หมีถ้าหลับปุ๊บน้ำลายยืดหมีหยิบโทรศัพท์แล้วหมีเป็นคนแบบนี้ คือถ้าไม่ยืดจะไม่ถ่าย ถ้ายืดปุ๊บ ไม่ยืดก็ถ่ายแล้วเพราะว่าคนอื่นไม่มีแน่นอน โอเค แต่ยืดปุ๊บก็วิดีโอเลยอะไรเงี้ย ก็คุณเป็นคนดีนะ ใช่แล้วรู้สึกว่าแบบวันนั้นหมีน่าจะโซโล่คนเดียวเยอะอยู่ ใช่ แล้วคือเขาเป็นคนที่นอนง่ายมากแบบหมายถึงว่าคือเป็นคนนอนหลับง่ายในแกลบสั้นๆอ่ะ ครับ เราเป็นคนไม่ค่อยหลับระหว่างวันอาจจะน้อย แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบ5 นาที10 นาทีเขาหลับได้คือหมีเพิ่งเล่นซีนหนึ่งสั้นๆ ที่เป็นแบบพูดคนเดียวนึกอะไรกับตัวเองคนเดียว10 นาทีเดินมาทีหลับ แล้วกายเอามือกายหลับฟินมากเหมือนอยู่บ้าน นี่หนูว่าถ่ายแฟชั่นด้วยนะ เหมือนแบบเก๋ป่ะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชอบที่แบบเป็นคนที่แบบหลับได้ง่ายจริงๆ แคปชั่นเขียนว่าอะไรนะครับ หลับจริงจังมากเวอร์ จริงๆซะมีแต่ถ้าไม่คิดว่าหมีจะเอารูปนี้มาโชว์หนูก็เลยเลือกรูปที่หมีสวยที่สุดมา เหรออะไรเลย อันก็อยากเห็นแล้วแหละว่าเรื่องที่สวยที่สุดอ่ะ หนูเผาบ้างดีกว่าคือหมีเป็นคนที่เหมือนกันแพ้เสียงในหัวเหมือนกันแหละเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เราถ่ายแบบติดกัน แล้วหมีก็น่าจะเป็นช่วงที่หมีนอนน้อยไม่รู้หมีจำได้หรือเปล่าคือ เราต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกันแล้วแบบคือลงเครื่องมาแล้วมีเวลาพักอยู่แค่แป๊บเดียวอะแล้วลุงหมีหลับ ครับ เพราะเล่นโทรศัพท์เลยแล้วหันไปก็ได้ยินเสียงเหมือนคนพึมพำเหมือนคนพูดอะไรซัมติงอะหนูก็เลยหันไปคือหมีหลับอยู่ค่ะแต่ว่าหมีท่องบท โอ้ แต่ แต่เรารู้มันเป็นบทใช่ไหม คือหนูถามว่าพูดอะไรหมีก็เฮ้ยเมื่อกี้พูดเหมือนไดอะล็อกอะ เหมือนพูดคนเดียวแต่มันตอนที่ออกมามันไม่ใช่ภาษาคนนะคะมันเป็นฟีลแบบอะไรซัมติงอะแล้วปากขยับด้วย คนรักงาน2 คูณ 2 5เหรอ แล้วก็พูดอย่างเงี้ยอยู่หลายครั้งเลยอะแล้วจนบางทีก็แบบหมีเป็นคนแบบฝันบางทีก็เฮ้ยตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนอย่างเงี้ย สะดุ้งขึ้นมาอย่าง สะ เงี้ย ดุ้งขึ้นมา มันละเมอ เป็นคนละเมอ คุณละเมอหนักเป็นยังไงอยากรู้นี่มันพนักงานตัวอย่าง มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่นี่แหละเราไปแฟนมิตที่เมื่อกี้เล คุณโกร ย ธเขาเรื่องเขาเอารูปหลับมาใช่ห ไม่ได้โกรธมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักค่ะ อ๋อ จริงๆหนูก็ไม่เคยเห็นมาก่อนคือเหมือนการไปต่างประเทศครั้งนั้นมันเป็นครั้งที่เหมือนเราต้องไปเต้นต่อหน้าสาธารณชนแบบยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราไม่ได้เต้นกันมานานมากแล้วซาเป็นคนอาบน้ำนานลูกหมีจะแบบเดี๋ยวซาขออาบน้ำก่อนละกันแล้วลูกหมีจะมานอนรอซาเพื่อที่จะให้ซาอาบน้ำเสร็จแล้วเราจะมาทวนท่ากันอีกรอบหนึ่งคราวนี้ซาอาบน้ำออกมาเป่าผมทาครีมเรียบร้อยละลูกหมีหลับ หลับ หนูก็เลยโอเคงั้นเราไม่ปลุกดีกว่าเพราะว่าจะได้ไปทวนกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งได้ไม่เป็นไรหนูก็เลยนอนข้างๆกันนี่แหละแล้วก็ถ่ายเล่นโทรศัพท์ไปแบบดูนู่นดูนี่ก่อนนอนอะไรเงี้ยอยู่ดีเขาก็แบบเฮ้ยลุกขึ้นมาหนูก็แบบทำไมมีอะไรหรือเปล่า เขาก็แบบมีเต้นผิดอ่ะมีเต้นผิด นี่ก็แบบเต้นผิดอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้มีเต้นอยู่กำลังทวนท่าทั้งหมดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนี่บอกว่านี่ไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าไงตื่นแล้วไหมนี่ว่างั้นเต้นขออีกรอบนึงเดี๋ยวกลัวผิดอะไรเงี้ยก็เลยตื่นขึ้นมาเต้นแล้วก็แบบหนูก็ยังถ่ายวอล์กให้แฟนคลับดูเลยว่าแบบพี่แฟนคลับดูค่ะลูกหมีแบบ หลับแล้วอยู่ดีเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมาซ้อมเต้นกับซาร่าคือจิตวิญญาณเขามันแบบ กลัว ใช่กลัวว่าเขาจะเต้นผิดกลัวจะร้องผิดเขาเก็บไปฝันเลย คุณเป็นคนละเมอมีสีสันนะ ใช่แล้วเฮ้ยขึ้นมาจริงจังเลยค่ะแบบเฮ้ยหนูก็เฮ้ยอะไรอ่ะแล้วตอนนั้นมืดแล้วด้วยอ่ะแบบอยู่ดีก็เฮ้ยขึ้นมาเลยได้เป็นจบที่ซ้อมเต้นก่อนนอน จริงๆซ้อมจริงๆไม่ได้ในฝันคือน้อยมากที่จะพกโทรศัพท์เข้าไปแต่วันนั้นน่าจะแบบลืมค่ะเอาจริงๆความจริงคือลืมเก็บอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเรากำลังนั่งรอเปลี่ยนซีนกันอยู่แล้วแบบว่ายังหันไปเห็นชุดมีแล้วก็บอกว่าเอ้ยวันนั้นแต่งตัวสวยมากจริงๆมันมีหลายชุดที่สวยแต่วันชุดเนี้ยคือถ้าให้เลือกคือจะชอบหมีวันนี้มากๆที่สุดเลยแล้วเวลาเพราะว่ามันสวยอ่ะมันแบบหน้าสวยชุดสวยทุกอย่างสวยแล้วแบบมันดูเป็นหมีดีอะไรอย่างเงี้ย หมีเป็นแบบไหนครับ หมีเป็นแบบปกติแล้วเราไม่ค่อยเป็นคนแต่งตัวเยอะกันหรอกค่ะเราก็แบบเราจะรู้ว่าพอเราอยู่กันไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าเราชอบแต่งตัวแบบไหนกันอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นเป็นวันที่ไม่ได้ชมกันแต่มองว่าแบบเฮ้ยนี่ใช่แล้วหมีก็จะแบบมันจะออกทางแบบแววตาว่าเขาชอบชุดนี้อ่ะหนูก็เป็นเหมือนกันเวลาหนูแบบหนูชอบอะไรเงี้ยหนูชอบหนูก็จะรู้ว่าแบบนี่คือชอบอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็ชอบทุกชุดแต่แค่รู้สึกว่าหมีใส่ชุดนี้แล้วสวยจังเราเพิ่งออนแอร์ไปตอนที่4ด้วยค่ะชุดนี้แต่เวลาเราได้ใส่ชุดที่เราชอบอ่ะมันจะเซลล์มากแหละแต่ที่สำคัญคือออกน้อย คุณหมีส่งรูปอะไรมารูปคู่ที่มีความ ส่ ห ง มายที่สุด รูปเด็กกับโปโล2 คนออกกองวันแรกของแอฟแฟร์ค่ะ เขียนแคปชั่นว่า Day 1ของการทำงานด้วยกันแบบจริงจัง ทำไมรูปนี้ถึงมีความหมายครับ เพราะว่าคือมันคือแบบคือตอนนั้นอะที่ดูมันก็คงยังไม่มีความหมายหรอกแต่พอวันเนี้ยกลับมาดูรู้สึกว่าแบบโอ้
เนื้อหลายๆอย่างมันแบบอยู่ในนี้แบบทั้งความสุขความเหนื่อยความอดทนทุกอย่างมันคือรูปหมีมันคือแบบทำให้รู้ว่าแบบหมีกับซอนยาแบบโตขึ้นมากๆในสายอาชีพนี้แล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่ซอนยาพูดคือแบบบางทีแบบถ้ามาอยู่คนเดียวอะหรือว่าถ้าเราทำงานคนเดียวอะหรือทำงานกับใครไม่รู้เราอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้อะคือมันคือความแบบอะไรสักอย่างไม่รู้โดนบันดาลให้หมีกับซอนยามาทำงานด้วยกัน แล้วมันก็ผลักดันกันไปในทางที่ดีอะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบแบบมันมีคุณค่ามากๆหมีพูดเสมอว่าแบบหมีแฮปปี้ที่แบบหมีได้ซอนยามาเป็นพาร์ทเนอร์ในการทำงานแล้วรู้สึกว่าโชคดีค่ะไม่มีใครหวังผลประโยชน์จากใครโดยที่แบบรู้สึกว่าคุยกันขนาดนี้แล้วไม่มีใครแบบอยากจะมาเห็นแก่ตัวอยากจะเป็นคือถ้าวันหนึ่งหมีเคยพูดว่าถ้าวันหนึ่งซอนยาจะได้งานหนึ่งที่หมีไม่ได้อะหมีแบบเอาเลยเพื่อนได้มียินดีค่ะแล้วก็ไม่อิจฉาแล้วก็ไม่มานั่งแบบถามหาด้วยว่าทำไมหนูถึงไม่ได้อะไรเงี้ยหนูยินดีถ้าเพื่อนจะได้ แล้วก็หนูหวังดีกับเพื่อนหนูเสมอซึ่งหนูก็เชื่อว่าซอนยาก็รู้สึกแบบนั้นหนูรับรู้ได้จริงๆแล้วมันเป็นความแบบอย่างที่แบบทุกคนจะได้รู้สึกว่าแบบหมีกับซอนยามีความมีเคมีใช่ไหมแบบเขาเรียกว่าเคมีหมีก็เพิ่งมารู้ตั้งแต่ทำงานยูรินี่แหละซึ่งหมีจะพูดนะว่าเคมีอ่ะคนอาจจะมองในการดูยูริอ่ะแต่สำหรับหมีอ่ะเคมีในชีวิตจริงของหมีกับซอนยามันเกิดขึ้นจริงๆมีรู้สึกได้ว่าแบบที่หมีจะหมายถึงก็คือแบบการใช้ชีวิตของหมีกับซอนยาบางทีมันไม่มีอะไรเหมือนกันเป๊ะขนาดหรอกมันไม่มีอะไรลงตัวขนาดแต่ว่าคือมันแบบมันกลมกล่อมอ่ะมีใช้คำเนี้ยคือมันแบบคนนึงเหนื่อยอ๋ออีกคนนึงเดี๋ยวมาหาดีอีกคนนึงคือแบบมันคอยแบบผลักดันกันตลอดอ่ะมันก็ไม่แบบมันแฮปปี้อ่ะผมจำได้ว่าพวกคุณเคยคุยว่าแบบว่าเคยคุณดิฟท็อกกันบ่อยๆกอดคอร้องในห้องร้องไห้ในห้องน้ำก็ร้องมาแล้วแบบเข้าใจเราใจอ่ะมันคือคำเนี้ยเป็นไงผมเป็นนักสืบที่ดีไหมสุดๆอ่ะเขินเลยล่ะรู้ละเอียดกว่าแม่อีกเลย ชมซึ่งโอเคถ้าตัดเรื่องพาร์ทการทำงานไปก่อนมันคือมิตรภาพที่หายากนะยิ่งในวงการด้วยมีรู้สึกว่าแบบคือหมีไม่ได้ไปเลมใครนะแต่หมีแค่รู้สึกว่าในวงการทุกคนน่าจะมาเพื่อตัวเองก่อนเพราะว่าเราไม่ได้แบบมาเป็นคู่เนาะแล้วมันก็เลยทำให้ทุกคนอ่ะพยายามหาจุดยืนให้ตัวเองโดยที่ตัวเองไม่อาจจะไม่ได้ต้องแบบไปเบียดใครนะแต่ว่าก็ต้องมีแสงให้ตัวเองอ่ะซึ่งหมีเลยบอกว่ามันคือความโชคดีที่บางทีอ่ะหมีไปยืนในแสงเดียวกันกับซอนยาได้โดยที่ไม่มีใครเบียดใครตกว้าวชอบคำนี้ผมมีคำถามหนึ่งครับผมเคยดูสัมภาษณ์หนึ่งของลูกหมีกับซอนยาบอกว่าวันคลาสแรกที่เราเจอกันในการเรียนเราต้องจ้องตากันสำรวจกันอะไรกันดูหน้าแต่ละคนดูรูปร่างของแต่ละคนในวันนั้นเป็นการจ้องหน้าและการสังเกตในวันที่ยังไม่รู้จักคนสองคนลึกเหมือนวันนี้ครับผมเลยคิดเล่นๆว่าถ้าวันนี้ผมให้คุณสองคนจ้องหน้ากันอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่คุณอยากบอกกันและกันในวันนี้หลังจากที่เดินทางมาด้วยกันคืออะไรฮะแน่นอนแหละมันต้องจ้องหน้าและบอกกันในวันนี้ต้องจ้องหน้าเลยใช่ไหมในวันนั้นใช่เนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้แหละจ้องหน้าอาจจะไม่ร้องไห้หรอกแม่เพราะว่าแข็งโตแล้วพูดก่อนสินั่นก็ไม่รู้อะพูดอะไรอะก็เอาง่ายๆกันเดี๋ยวร้องก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ยังพูดเหมือนเดิมว่ารู้สึกโชคดีมากๆที่วันนี้เป็นสัญญาที่นั่งอยู่ตรงนี้โชคดีที่สุดแล้วมีไม่รู้ว่าแบบอะไรก็แล้วแต่ทำให้มาอยู่ตรงนี้แต่แบบโชคดีเลยอะที่เป็นซอนของจ้าก็คือบางวันจ้าก็ไม่ได้แบบไม่รู้ว่ามันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับมีหรือเปล่าแต่แบบบางวันจ้าก็ไม่ได้แบบน่ารักขนาดนั้นแต่แบบมีก็ยังแบบเข้าใจที่จ้าเป็นจ้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จ้าก็ยังรู้สึกว่าถ้าในวันนี้จ้าเติบโตมาคนเดียวอะมันก็ไม่เหมือนมีอยู่ด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะแบบเป็นยังไงแต่ก็ดีใจที่เป็นมีแล้วก็ขอให้แบบเราเติบโตไปด้วยกันจนกว่าวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าแบบเราอยากไปทำสิ่งที่แบบมีอยากทำถ้าอยากทำแล้วแบบเราก็ไปพร้อมๆกันคือเหนื่อยกันมากมัน
ก็ผมแวะบอกแฟนคลับคุณอีกครั้งหนึ่งว่า ผมไม่ได้ตั้งใจให้คุณ2คนร้องไห้หรอก แต่ว่าดีทอล์กมันเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นไม่ใช่ผมต้องขอบคุณเพราะนั่นหมายความว่ามันเป็นพื้นที่ที่คุณสามารถปลอดภัยประมาณนึงแหละในการที่จะเล่าถึงกันและกันนะครับแล้วก็มันเป็น EP ที่มีความหมายของรายการด้วยนะคะจริงๆหนูตั้งหน้าตั้งตารอจะมานั่งคุยกับพี่ไงมาตั้งแต่แบบนานละแต่ว่าพอวันนี้มีโอกาสก็รู้สึกโอ๊ยหนูอยากคุยด้วยมากเลยนั่นแหละเราแบบเปลี่ยนมีเทปไหนทำพิธีกรร้องไห้ได้บ้างคะ เดี๋ยวขอสักคิวหนึ่งนะแค่แนะนำไปหาข้อมูลจากภรรยาผมเดี๋ยวลูกมีชาจะนั่งสัมภาษณ์จริงเหรอได้เลยค่ะสารภาพนะว่าก่อนที่จะทำความรู้จักเรื่องราวของคุณครับผมก็สารภาพตรงๆนะว่าเอาล่ะเราต้องไปสัมภาษณ์ศิลปิน2คนชีวิตคงเป็นประมาณนึงนะแต่ว่าพอนั่งดูสัมภาษณ์คุณน่ะหลายๆรายการเนี่ยผมรอวันนี้มากนะเพราะเรารู้สึกว่าคุณ2คนมีอะไรซ่อนอยู่กว่าฉากมากกว่าฉากเลิฟซีนมากกว่าความสวยงามมากกว่าหน้าตามากกว่าบลาบลามันคือความพยายามระหว่างทางของคุณ2คนเนาะผมเชื่อว่าวันนี้พอมานั่งคุยกับแฟนคลับก็จะได้เห็นหลายๆหมุดหมายนั้นได้เห็นผู้หญิงที่ละเมอแม้ยามหลับไหลได้เห็นถึงผู้หญิงที่พยายามตั้งแต่7 ขวบถึงวันนี้เพราะฉะนั้นขอบคุณ2ความฝันที่มาคุยกันในเดียร์ไมเซลวันนี้นะครับเป็นเกียรติของรายการมากๆที่คุณแวะมาแล้วก็หวังว่าจะได้คุยกันอีกได้